ถ้าหากบุคคลธรรมดาทำบาปมาจากภายนอกมาในบ้านเห็นหมาแมวเรามีเมตตาไอ้เมตตาตัวนี้มันประจำใจท่านใช่ไหมถ้าตายไปถึงสำนักพระยายมเขาถามว่าทำบุญอะไรบ้างตัวนี้จะเกิดขึ้นมาก่อนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวให้มีความสุขทุกวันอันนี้เขาไล่เลยให้ไปรับผลความดีก่อนลงนรกไม่ได้ฉะนั้นหมากับแมวเป็นสรณะกันนรกได้อย่างหนึ่ง